เลยขึ้นได้ป่ะขอเจ็ดทั้งหมด7 จานทะเลขึ้นได้เลยจานขึ้นมาเลยแกแล้วลงได้แล้วลง2นะธรรมดากันเด็กตักกุ้งหน่อยแล้วน้ำซอสให้นะแล้วน้ำซอสแต่เดี๋ยวไม่มีสั่งมาร้านเลยไข่ก็สดนะไข่ทอดกินกับดับบุก
เอาแก้วเล็กแก้วหนึ่งค่ะ แก้วเล็กขอบคุณนะคะ แบบถุงเท่าไหร่คะ ถุงเล็ก10 บาทใหญ่20รับเลยนะเอาแบบใส่แก้วค่ะเล็กกลางใหญ่นะเอากลางครับกระเป๋าดิใส่น้ำมาตักเขาเป็นยังไง ซื้อมาแก้วหนึ่ง คันล้อ กินนี่เหรอ คันนี้ไอ้6 ล้อมา3 คิวปวดอะไรแป้งแล้วก็วุ้นเขียวใส่ถุงใส่แก้วจ้าใส่ถุงของโคตาเริ่มนี่สั่งเฮลตะกล้วยลูกชิปมา น้ำไก่ฉันนะ แล้วผมก็เอาแล้วที่อยากทำเรื่องมากเลยแล้วบอกคนแรกทำร้านอาหารพี่ไม่พอซื้อ เฮล แต่รถวัน สองบาท เขาเท่ารถพี่แล้วแต่ว่าพี่ไม่ได้ตะกี้ ก็ไปเจอไอ้ร้านนั้นเหมือนเธอจะเอาต้ม